แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่240เซนนะครับแล้วก็ทำการยิงสกรูเห็นไหมครับสีดำๆตรงนี้นะครับตรงนี้คือสกรูยิงยึดไว้นะครับเนี่ยอันนี้คือ1แผ่นแล้วอันนี้คืออีก1แผ่นนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการสร้างบ้านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคราวที่แล้วนะครับเราก็พูดถึง EP ที่9นะครับก็คือเรื่องของการทำโครงหลังคาแล้วก็การมุงหลังคานะครับก็หลังจากที่โครงหลังคามุงหลังคาเสร็จแล้วก็ก่อผนังแล้วก็ฉาบผนังเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการติดตั้งฝ้าบ้านหลังที่ผมจะพูดนี้เป็นบ้านตีฝ้าฉาบเรียบนะครับแล้วก็จะมีฝ้าหลุมแล้วก็ฝ้ารอบบ้านได้นะครับก็อาจจะยาวกว่าทุกคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะว่าการตีฝ้าเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับก็ต้องบอกก่อนนะแล้วก่อนอื่นนะถ้าใครชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพิ่มอีกนิดนึงคือว่าผมไม่ใช่ช่างสร้างบ้านนะครับผมก็อาจจะพูดถูกพูดผิดบ้างนะครับอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างที่เราอาจจะพูดไม่ถูกต้องนะครับโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับวิธีการตีฝ้านะครับก็เริ่มโดยอันดับแรกนะครับก็คือต้องทำการหาระดับน้ำก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องกำหนดก่อนนะว่าเราอยากได้ฝ้าสูงเท่าไหร่นะครับอย่างบ้านหลังนี้คือต้องการฝ้าสูง2.50 เมตรก็เราก็วัดจากพื้นขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะครับจากพื้นขึ้นมาบนเนี่ย2.50 เมตรแล้วเราก็มาร์กไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มาวัดฝั่งนี้บ้างนะครับก็วัดจากพื้นขึ้นมา2.50 เมตรแล้วก็มาร์กไว้นะครับพอมาร์กได้2จุดตรงนี้นะครับก็ทำการตีเส้นบักเต้านะครับแล้วก็มาถ่ายระดับน้ำกับฝั่งนี้นะครับถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้แล้วก็ตีเส้นนะครับแล้วก็ถ่ายระดับน้ำให้ทั่วห้องนี้นะครับก็ตีเส้นเสร็จก็จะได้เส้นสีแดงๆอย่างนี้นะครับหลังจากที่ตีเส้นเสร็จนะครับอันดับต่อไปก็เป็นการตีแผ่นเหล็กฉากนะครับก็เอาแผ่นเหล็กฉากเนี่ยมาทาบกับเส้นสีแดงที่ตีเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตอกตะปูเข้าไปนะครับตอกทุกๆประมาณ20เซนนะครับจุด2จุด3จุดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นรอยต่อนะครับก็ทำการตัดประมาณตรงนี้นะครับตัดตรงนี้ปั๊บแล้วก็เอามาประกบกับตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ช่วงนี้นะแล้วช่องรอยต่อเนี่ยให้ยิงตะปู2ตัวนะครับตอกไป2จุดอย่างนี้นะครับมันจะได้แข็งแรงนะครับหลังจากที่ตอกเหล็กฉากเสร็จนะครับต่อไปก็เป็นการวัดนะครับวัดระยะของเหล็กซีไลน์ตัวหลักนะครับซึ่งเหล็กซีไลน์ตัวหลักเนี่ยมีระยะห่างประมาณ80เซนถึง1เมตรนะครับก็วัดจากมุมนี้มาถึงมุมนี้นะครับว่าเท่าไหร่นะครับอย่างบ้านหลังนี้นะครับตรงฝั่งนี้ก็จะกว้างอยู่ที่ 3.5 เมตรนะครับก็เราก็ทำการคำนวณนะครับว่า3.5 เมตรเนี่ย350หารเอาสักกี่ช่อง4ช่องนะ4ช่องก็หาร4ก็เท่ากับ87เซนนะครับ87.5ก็ทำการวัดนะครับจากตรงนี้ 87.5 ก็จะได้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะได้ตรงนี้ตรงนี้ก็ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้1ช่อง2ช่องนะครับ3ช่อง4ช่องนะครับ4ช่องก็ต้องใช้เหล็กตรงนี้นะครับอยู่ที่1ตัว2ตัว3ตัวนะครับใช้เหล็กซีไลน์นะครับซีไลน์ตัวหลัก3ตัวนะครับก็ต่อไปก็ทำการวัดว่าเหล็กซีไลน์เนี่ยมันยาวเท่าไหร่นะครับตัวหลักตัวนี้นะก็วัดจากผนังฝั่งนี้ไปหาผนังฝั่งนี้นะครับได้เท่าไหร่แล้วก็ไปตัดเหล็กซีไลน์นะครับแล้วก็เหลือตรงปลายนิดนึงนะครับหัวท้ายนะครับแล้วก็มาทำการดัดแบบนี้แล้วก็ตีให้มันงอเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือภาพที่ผมเอามาให้ดูเฉยๆนะแล้วก็ทำการตีกับผนังเลยนะครับเอาขึ้นไปตียึดกับผนังซีไลน์ตัวหลักตัวที่1ตีเข้าไปตัวที่2ตีเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับการตีเหล็กซีไลน์ตัวหลักเนี่ยให้ขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับก็คือเราต้องยกเหล็กซีไลน์ตัวหลักเนี่ยขึ้นมาสูงนิดนึงจากเส้นสีแดงนี้นะครับสูงประมาณให้เท่ากับขอบของซีไลน์ตัวรองนะครับที่เราจะเอามานอนตรงนี้นะครับแล้วก็ตอกตะปูคอนกรีตเข้าไป1จุด2จุด3จุดนะครับตอกเข้าไป3ตัวนะครับตีเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับหลังจากที่ได้ตรงนี้เรียบร้อยนะขั้นตอนต่อไปก็คือขึงลวดนะครับ
ทำการขึงลวดโดยการเอาลวดขึ้นไปมัดกับเหล็กแปรนะครับมัดเหล็กแปรห้อยลงมานะครับมัดลงมามันก็จะห้อยลงมาต่องแต่งมาจนถึงตรงซีไลน์ตัวหลักตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทำการเอาขอสปริงดำนะครับมาล็อกกับขอปอปลานะครับตัวนี้คือขอสปริงดำนะครับอาจจะมีลักษณะหลายแบบนะก็เอามาล็อกระหว่างลวดเส้นนี้กับขอปอปลานะครับแล้วก็ยึดกับตัวโครงซีไลน์ตัวนี้นะครับอันนี้คือขอปอปลานะครับก็จะมีรูปเหมือนตัวปอปลาอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าขอปอปลานะครับส่วนตัวนี้คือสปริงดำนะครับแล้วก็ทำการล็อกเลยนะครับล็อกยึดกับตัวเหล็กซีไลน์ตัวนี้นะครับตัวหลักตัวนี้นะระยะตัวนี้เส้นนี้ห่างกันประมาณ80เซนถึง1เมตรนะครับก็แล้วแต่ว่าห้องของเรากว้างเท่าไหร่นะครับล็อกตัวนี้เสร็จล็อกตัวนี้นะครับล็อกให้มันอยู่ทุกตัวเลยนะครับหลังจากล็อกเสร็จนะครับก็อันดับต่อไปนะครับก็คือการยึดตัวซอยนะครับตัวซีไลน์ตัวหลักก็คือตัวนี้นะครับทุกท่านตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวหลักนะส่วนตัวนี้คือตัวรองนะครับตัวซอยเขาเรียกว่าตัวซอยนะครับวิธีหาซีไลน์ตัวซอยก็คือทำอย่างนี้นะครับเราต้องมาวัดระยะห่างของซีไลน์ตัวซอยก่อนนะครับระยะห่างของมันอยู่ที่40เซนนะครับเพราะว่าแผ่นยิปซัมที่เราจะเอามาตีฝ้าเนี่ยมันจะกว้างอยู่ที่120เซนนะครับ1ช่อง2ช่อง3ช่องเนี่ยก็จะเป็น120พอดีนะครับก็วัดจากมุมมานะครับ40ตรงนี้นะครับ40แล้วก็80 120 160 200อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ดินสอมาร์กไว้เลยนะครับหลังจากมัดฝั่งนี้เสร็จก็มามาร์กฝั่งนี้ด้วยนะครับมาร์กเสร็จ2ฝั่งนะครับก็ทำการเอาซีไลน์ตัวนี้นะมาใส่เลยนะครับใส่เข้าไปนะครับมาใส่ให้หมดทุกตัวนะครับหลังจากใส่เหล็กซีไลน์เสร็จนะครับก็ทำการยึดซีไลน์นะครับยึดเหล็กซีไลน์ตัวหลักคือตัวนี้นะครับกับตัวซอยนะครับยึดด้วยคลิปล็อกนะครับวิธียึดก็คือเรายึดฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ก็มายึดฝั่งนี้แล้วก็ยึดฝั่งนี้นะครับสลับซ้ายขวากันไปนะครับมันก็จะทำให้ตัวหลักกับตัวรองเนี่ยยึดอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากยึดคลิปล็อกเสร็จนะครับก็ทำการหาระดับน้ำนะครับโดยการขึงเชือกจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับเชือกเส้นนี้มันก็จะตรงนะครับมันจะได้ระดับตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับแล้วก็มาดูนะครับดูว่าเหล็กซีไลน์เส้นนี้ตรงบริเวณนี้แอนหรือเปล่านะครับถ้ามันแอนนะครับเราก็คลายสปริงดำตัวนี้นะครับคลายมันออกนะครับคลายมันออกแล้วก็ดันเหล็กซีไลน์ตัวนี้นะครับขึ้นไปนิดนึงนะครับขึ้นมาให้ได้ระดับเท่ากับเชือกเส้นนี้นะครับพอมันได้ระดับปั๊บนะครับเราก็ทำการมัดนะครับโดยการเอาลวดเส้นนี้นะครับเอาลวดเนี่ยม้วนพันกับตัวซีไลน์ตัวตั้งตัวนี้นะครับตัวหลักตัวนี้พัน2รอบนะครับแล้วก็มามัดกับตัวลวดนะครับมัดกับลวดให้มันอยู่กับที่นะครับหลังจากวัดตรงนี้เสร็จปั๊บก็ทำการขึงเชือกตัวต่อไปตัวนี้แล้วก็มามัดตัวต่อไปตัวนี้นะครับถ้ามันไม่ได้ระดับเดี๋ยวตีฝ้าไปตรงนี้มันก็จะแอนๆนะครับก็ต้องทำการหาระดับอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาลวดทุกเส้นเนี่ยมัดให้เสร็จเลยนะครับให้มันได้ระดับให้หมดเลยนะครับหลังจากที่มัดลวดขึ้นไปเสร็จหมดนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ทำการยิงสกรูครับยิงสกรูยึดระหว่างเหล็กซีไลน์ตัวรองกับตัวหลักนะครับนี่อย่างนี้นะครับคือเอาสกรูเนี่ยยิงตัวนี้ยึดกับตัวหลักตัวเนี้ยยึดให้มันแน่นนะครับมันไม่ขยับไปไหนนะครับยึด1 2 3 4ก็ยึดไปให้หมดเลยนะครับหลังจากยึดเสร็จแล้วนะครับก็เป็นการเสร็จโครงซีไลน์ทั้งหมดเรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับฝ้าหลุมนะครับผมก็จะเอามาเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเผื่อใครที่อยากทำฝ้าหลุมก็สามารถดูวิธีการทำได้นะครับก่อนที่เราจะทำฝ้าหลุมเนี่ยเราต้องกำหนดก่อนนะว่าฝ้าหลุมเนี่ยมันลึกเท่าไหร่นะครับโดยปกติตรงนี้จะลึกอยู่ที่20เซนนะครับเพราะฉะนั้นโครงฝ้าจากตรงขอบตรงนี้ลงมาข้างล่างเนี่ย20เซนนะครับหลังจากที่เราตีโครงซีไลน์ฝ้าฉาบเรียบข้างบนเสร็จนะครับเราก็ตีเหล็กซีไลน์ตัวที่เป็นตัวหลักตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับเราก็ทำการยิงเหล็กซีไลน์ตัวหลักตัวนี้นะครับยิงตัวนี้เสร็จปั๊บก็มายิงตัวข้างล่างนี้นะครับก็ยิงเหมือนกับเมื่อกี้ที่ทำข้างบนนะครับเว้นตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับเพื่อตัวซีไลน์ตัวรองเนี่ยมันจะได้มานอนตรงนี้นะครับ
แล้วก็ยึดซีไลน์อีกตัวหนึ่งมายึดกับตัวข้างล่างนี้นะครับยิงมายึดแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ยึดแบบนี้นะครับยึดเสร็จแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกนะครับแล้วก็ยิงสกรูยึดไว้เลยนะครับยึดตรงนี้ให้ฝ้าหลุมที่อยู่เป็นขอบตรงนี้มันจะได้ตีฝ้าตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ทำการยิงรอบๆห้องโถงที่เราจะทำฝ้าหลุมนะครับยิงให้เสร็จเรียบร้อยก็จะได้โครงของฝ้าหลุมประมาณนี้นะครับให้ดูมุมนี้นะเนี่ยมุมเนี้ยเห็นไหมครับโครงของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาตีฝ้าก็จะตีประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คือวิธีการทำโครงของฝ้าหลุมนะครับหลังจากทำโครงฝ้าหลุมเสร็จก็เราก็รอนะครับรอให้ช่างไฟเขามาเดินระบบไฟก่อนนะครับเขาจะมาเดินท่อระบบไฟอะไรต่างๆเสร็จแล้วเราค่อยมาตีแผ่นฝ้ายิปซัมนะครับพอหลังจากที่ช่างไฟเข้ามาเดินระบบไฟข้างบนฝ้าเสร็จแล้วก็ทำการตีแผ่นยิปซัมนะครับเราฝ้าฉาบเรียบก่อนนะครับฉาบเรียบก็อย่างฝ้าตัวนี้นะครับอันนี้คือ1แผ่นนะครับ1แผ่นมันก็จะกว้างคูณยาวอยู่ที่120เซนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่240เซนนะครับแล้วก็ทำการยิงสกรูเห็นไหมครับสีดำๆตรงนี้นะครับตรงนี้คือสกรูยิงยึดไว้นะครับเนี่ยอันนี้คือ1แผ่นแล้วอันนี้คืออีก1แผ่นนะครับก็ทำการยิงให้มันประกบอันนี้ก็อีก1แผ่นนะครับส่วนข้างๆเนี่ยเศษที่เหลือพวกนี้ก็ตัดมาแปะนะครับตัดมาแล้วก็แปะแล้วก็ยิงนะครับเราก็จะได้โครงฝ้าแบบนี้นะครับโครงฝ้าฉาบเรียบเนี่ยตีง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้หลังจากที่เราตีโครงฝ้าฉาบเรียบเสร็จนะครับเราก็มาดูวิธีการตีโครงฝ้าที่มันเป็นหลุมบ้างนะครับหลุมเนี่ยจริงๆก็ไม่ยากนะครับแต่มันจะยากตรงที่มันเป็นตรงมุมโค้งตรงนี้นะครับวิธีทำมุมโค้งก็คือทำอย่างนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็คือทำการเอาแผ่นหนึ่งเนี่ยให้พอดีกับมุมโค้งตรงนี้นะครับมาแปะแล้วก็ยิงสกรูยึดไว้นะครับหลังจากยึดเสร็จนะครับก็ทำการหาเชือกนะครับมามัดกับตะปูไว้นะครับแล้วก็เอามุมหนึ่งเนี่ยตะปูมาจิ้มไว้ตรงนี้แล้วก็เชือกดึงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ตะปูมัดไว้ด้วยนะครับตะปูหรืออะไรก็ได้ที่แหลมๆนะแล้วก็ตีเป็นเส้นโค้งเลยนะครับเป็นรูปครึ่งวงกลมอย่างนี้นะครับแล้วก็จะได้เส้นเป็นรูปครึ่งวงกลมโค้งๆอย่างนี้นะครับหลังจากที่ได้เส้นโค้งอย่างนี้เสร็จปั๊บก็ทำการเอาคัตเตอร์มากรีดนะครับกรีดตามเส้นโค้งๆตรงนี้นะครับกรีดด้านล่างให้ทะลุด้านบนเลยนะครับกรีดเสร็จก็มาตัดแต่งนะครับตัดแต่งให้มันโค้งๆสวยๆนะครับตัดแต่งเสร็จก็เอาทำการตีโครงนะครับโครงของมุมโค้งนะต้องตีโครงด้วยนะครับวิธีการตีโครงก็ตัดเหล็กซีไลน์นะครับมาแปะแล้วก็ยิงเลยนะครับวิธีตัดด้านหัวท้ายก็ให้ทำเป็นแบบตัวนี้นะครับนี่ก็ตัวอย่างนะเพื่อจะมาแปะบนนี้นะครับแปะเสร็จแล้วก็ยิงสกรูยึดเข้าไปนะครับยึดกับตัวซีไลน์ตัวหลักตัวนี้นะครับด้านล่างก็ยึดกับตัวนี้นะครับตัวตรงกลางนี่ก็เหมือนกันนะครับด้านบนถ้าไม่ตรงกับโครงนะครับเราสามารถเสริมโครงเข้ามาด้านบนได้แล้วก็ยิงสกรูยึดไว้นะครับตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับยึดไว้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็เราก็ทำการวัดมุมโค้งนี้นะครับว่ามันโค้งเท่าไหร่นะครับพอหลังจากวัดมุมโค้งได้เสร็จแล้วก็มาตัดแผ่นยิปซัมนะครับตัดให้มันยาวเท่ากับมุมโค้งนะครับตัดเสร็จแล้วก็ทำการดัดนะครับดัดให้โค้งๆนะครับซึ่งแผ่นยิปซัมเนี่ยสามารถดัดให้โค้งได้นะครับพอดัดให้โค้งได้เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปแปะแล้วก็ยิงสกรูยึดไว้เลยนะครับตรงนี้ยึดเสร็จแล้วก็ติดแผ่นยิปซัมต่อไปนะครับตรงไหนมีเท่าไหร่ก็ตัดแผ่นยิปซัมแล้วก็เอาไปแปะแล้วก็ยิงสกรูยึดให้แน่นทั้งหมดนะครับหลังจากที่ทำโครงฝ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือทางการฉาบปูนยิปซัมนะครับก็ทำการผสมปูนยิปซัมแล้วก็เอามาฉาบตรงรอยต่อของแผ่นยิปซัมนะครับฉาบรอบหนึ่งนะครับฉาบรอบแรกเสร็จก็ทำการปิดแผ่นผ้าเทปยิปซัมนะครับก็เอาแผ่นผ้าเทปยิปซัมเนี่ยมาปิดแล้วก็ตัดตรงมุมตรงนี้นะครับแล้วก็เอาปูนโป๊อีกรอบหนึ่งนะครับโป๊ให้แผ่นผ้าแนบเข้าไปอยู่ตรงกลางครับฉาบอันนี้เรียกว่าฉาบหน้าเล็กนะครับตรงนี้เสร็จก็ทำตรงรอยตรงนี้ต่อนะครับฉาบรอยต่อทุกจุดให้หมดเลยนะครับรอยตะกรูดำๆเนี่ยก็ฉาบเข้าไปด้วยนะครับ
จะได้ไม่เห็นสกรูดำๆนะครับฉาบให้เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เราก็มาฉาบหน้าใหญ่ต่อนะครับหน้าใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก่อนที่จะฉาบหน้าใหญ่ก็ทำการขูดหรือว่าเคลียร์รอบๆขอบหน้าเล็กก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีเศษปูนเล็กๆติดอยู่ตรงขอบเนี่ยขูดให้ออกเสร็จแล้วก็มาฉาบหน้าใหญ่เมื่อกี้คือหน้าเล็กมันจะอยู่ตรงกลางนี่นะครับตรงรอยๆตรงนี้แล้วเราก็ฉาบหน้าใหญ่ออกมาอีกนิดนึงนะครับมันก็จะได้เป็นแผ่นโป๊สีขาวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงมุมนี้นะครับตรงมุมนี้ก็ต้องปิดแผ่นผ้ายิบซ้ำด้วยนะครับแล้วก็ฉาบเหมือนกับตรงรอยต่อของแผ่นยิบซ้ำเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการเอากระดาษทรายนะครับมาขัดกระดาษทรายเบอร์3นะครับมาขัดให้มันเรียบนะครับมันจะได้ไม่มีพวกเศษปูนขาวเล็กๆติดอยู่บนฝ้านะครับเวลาทาสีเนี่ยจะได้ทาได้มันติดแน่นนะครับหลังจากฉาบเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับฝ้าฉาบเรียบในตัวบ้านนะก็รอช่างทาสีเขามาทาสีได้นะครับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือการทำฝ้าด้านนอกรอบบ้านนะครับวิธีตีฝ้ารอบบ้านก็ตีเหมือนกับตีในบ้านนะครับก็ทำโครงเหมือนกันแต่ว่ารอบบ้านเนี่ยคือมันจะมีโครงจันทานอยู่แล้วนะครับโครงจันทานอยู่แล้วก็ไม่ต้องตีตัวโครงที่เป็นซีไลน์ตัวหลักนะครับก็สามารถเอาซีไลน์ตัวรองเนี่ยหรือว่าพวกซีไลน์ตัวซอยนี่นะครับเข้าไปติดตั้งได้เลยนะครับเนี่ยทุกท่านสังเกตนะครับว่าอันนี้คือตัวจันทานนะครับแล้วก็ทำการเอาตัวเนี่ยตัวซีไลน์ตัวนอนตัวเนี้ยไปแปะกับจันทานเลยนะครับแล้วก็ยิงสกรูยึดไว้เลยนะครับยิงสกรูยึดเสร็จแล้วก็เอาพวกฝ้าที่เราจะตีเนี่ยตัดให้มันพอดีกับความกว้างตรงนี้ความกว้างของรอบบ้านตรงนี้แล้วก็มายิงยึดเข้าไปเลยนะครับก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับส่วนตรงที่เป็นรอยต่อตรงนี้เราก็จะเสริมซีไลน์ตัวหลักเพิ่มมาอีกนิดนึงมันจะได้แน่นนะครับเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้คือรอยต่อนะรอยต่อของตัวซีไลน์ตัวนี้นะครับก็ต้องเสริมซีไลน์ตัวหลักเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับก็ตีแค่นี้นะครับก็ไม่ยากนะครับด้านนอกใครจะใช้ฝ้าที่เป็นรูระบายอากาศหรือว่าฝ้าปิดก็แล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับติดฝ้าเสร็จนะครับก็ยิงคิ้วปิดขอบรอบๆนะครับก็จะได้สวยประมาณนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับการตีฝ้าฉาบเรียบก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อาจจะใช้ศัพท์ภาษาช่างอาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับเพราะผมก็ไม่ได้พูดทุกวันนะผมแค่บันทึกว่าวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ